ตัวซอนเต้นี่คือรถจากประเทศเป็นมุมแสงที่มันหลอกเห็นนะกึบวันนี้พามาชมนะครับซอนเต้ 310R1 vs กับ BMW G310R นะครับในคลิปก่อนที่ผมทำตัวสีน้ำเงินไปในตัวซอนเต้มีคนเรียกร้องมาบอกว่าอยากให้เปรียบเทียบกันให้ชมหน่อยระหว่างตัว G310 เนี่ยที่ดูสเปคชีทนี่ใกล้เคียงกันมากมิติรถมันต่างกันมากไหมอะไรยังไงนะครับวันนี้ก็ถือโอกาสมีรถเข้ามาทั้ง2คันก็เอามาให้ชมกันทั้ง2คันเลยว่าขนาดมันต่างกันไหมอะไรยังไงดูจากขนาดเบื้องต้นผมว่าค่อนข้างจะใกล้เคียงแต่จากที่ค่อมมีความรู้สึกว่าซอนเต้จะมีความผอมและสูงกว่าตำแหน่งขาผมว่าลงค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับซอนเต้เหมือนสูงกว่านิดนึงในส่วนของตัว G310 จะมีความรู้สึกว่าเล็กๆกว่าหน่อยเล็กๆกว่าหน่อยนะแต่ถ้าเกิดยืนดูข้างรถผมว่ามิติมันใกล้เคียงกันเลยแหละอารมณ์เดียวกันนะครับแต่แฮนด์ของซอนเต้จะสูงกว่าส่วนตัวผมว่าในความรู้สึกผมว่าซอนเต้แฮนด์สูงเกินไปมันมีความโค้งที่แบบมันยกขึ้นมาเหมือนอารมณ์เหมือนครูเซอร์นะครับผมว่าในส่วนของตัวไซส์รถประมาณนี้แฮนด์อยู่ประมาณนี้นะครับซึ่งตัวเนี้ยใน G310 ถ้านั่งแล้วก็ตัวตำแหน่งแฮนด์กันค่อนข้างจะใกล้เคียงกับพวกตระกูลZ300 หรืออะไรประมาณนี้ที่เป็นรู้สึกที่ท่าก็คือ Naked Bike ในคลาส 300cc ปกตินะครับแต่ในความรู้สึกผมว่าในเทียบกับซอนเต้ซอนเต้อาจมีแฮนด์ที่สูงไปนิดนึงในความเห็นส่วนตัวนะบางคือถ้าเอาสบายแฮนด์สูงไงมันสบายกว่าแต่ผมมีความรู้สึกว่ามันเก้งก้างไปนิดนึงอันนี้ความเห็นส่วนตัวนะครับแต่ก็อันนี้แล้วแต่คนชอบแล้วกันว่าเอาสบายหรือไงแต่ถามว่าแฮนด์มันซีเรียสไหมแต่งกันได้ไม่ใช่เรื่องยากนะครับเรื่องแฮนด์นี่เปลี่ยนกันเป็นว่าเล่นอยู่ละก็องศาแฮนด์เราอาจจะเปลี่ยนให้มันตรงลงมานิดนึงให้มันท่านั่งที่มันสปอร์ตขึ้นหน่อยอันนี้แล้วแต่คนชอบนะอันนี้ความเห็นส่วนบุคคลนะครับบางคนต้องลองคอมของจริงบางคนก็ชอบฟีลนี้นะเพราะด้วยความที่มันสบายต่อมาดูกันที่เครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์ใช้คำว่าสเปคนี่เหมือนคีย์กันออกมาเลยนะครับอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าคลิปที่แล้วเนี่ยที่ผมทำซอนเต้สีน้ำเงินไปแอบปล่อยไก่ไปตัวใหญ่เบ้อเร่อเลยนั่นคือผมเอาสเปคชีทของตัว R310 ตัวเก่านะครับมาทำคลิปให้ทุกคนชมแต่จริงตัวเนี้ยมันคือตัวใหม่ 2021 แล้วนั่นคือเขาเปลี่ยนจาก R310 เป็น 310R1 นะครับก็หน้าตาอะไรคือสเปคมันเหมือนจะใกล้เคียงกันแต่เอาว่าเครื่องยนต์ตัวใหม่ในตัว 2021 แรงกว่ามาดูที่เครื่องยนต์นะครับตัวนี้312 cc แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 35.5 แรงม้านะครับที่ 9,500 รอบส่วนแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 30 นิวตันเมตรนะครับที่ 7,500 รอบมาดูใน G310R คือถ้าดูสเปคชีทน่ะ G310R เมื่อเทียบกับตัวโฉมเก่าของตัวซอนเต้เนี่ยในตัว R310 เนี่ยรหัส G310 กับ R310 ถ้าเป็นตัวเก่าของซอนเต้ใช้คำว่าแรงบิดเครื่องยนต์มันขี่กันออกมาเลยแต่ตัวเนี้ยถ้ามาเทียบกันตัว G310R แรงม้าสูงสุดจะอยู่ที่ 34 แรงม้านะครับที่ 9,500 รอบแล้วก็แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 28 นิวตันเมตรที่ 7,500 รอบทั้งแรงม้าและแรงบิดของทั้ง2รุ่นมาเท่ากันแรงม้ามาที่ 9,500 แรงบิดมาที่ 7,500 นะครับแต่ข้อสังเกตคือซอนเต้จะมีแรงม้าที่เยอะกว่าเขาหน่อยตัวครึ่งแรงบิดเยอะกว่า2นิวตันเมตรนะครับก็อันนี้คือจะเป็นตัวที่ใหม่กว่าที่ผมเปรียบเทียบให้ฟังนะครับคือถ้าเป็นตัว R310 ตัวเก่านะสเปคชีทมันเท่ากันเป๊ะเลยนะครับขี่กันมาเลยแต่พอเป็นตัวใหม่ในตัวซอนเต้อันนี้ก็คือแรงกว่านิดนึงนะครับแต่ถามฟิลมันต่างกันไหมบอกตามตรงผมก็ยังไม่เคยขี่เพราะว่ารถที่ได้มาคันข้างหน้าที่ป้ายแดงนะครับเลยยังไม่กล้าไปขี่ส่วน G310 ผมว่าก็ไม่ต้องพูดอะไรมากผมว่าคงความเป็น BMW นะครับในคลาส300ที่ฟีลลิ่งเครื่องยนต์1สูบลูกโตเหมือนกันทั้งคู่ก็เป็นฟีลที่ผมว่าก็แรงนะแล้วก็ความสั่นสะเทือนอันนี้พูดถึง G310 แล้วกันเพราะว่าซอนเต้ผมแค่เบิ้ลก็ไม่ได้รู้สึกว่าสั่นแต่ G310 ถามว่าสั่นไหมขี่จริงๆถ้าไม่ได้รอบสูงมากๆก็ไม่ได้รู้สึกว่าสั่นนะครับออกตัวก็รู้สึกว่าผมว่ามันได้ฟีลกำลังดีนะส่วนตัวผมว่าถ้าเทียบกับตัวพวกตระกูล2สูบ300ccอย่างพวก Z300 หรืออะไรบางคนก็อาจจะชอบ Z นะครับด้วยความที่2สูบมันสมูทกว่าแต่ในความรู้สึกผมอะคาร์ดไม่เกิน400cc 1สูบในขี่มันสุดในความรู้สึกของผมนะครับมันจะได้ฟีลที่อย่างตระกูล KTM หรือว่า G310 นี่ต้องลองขับแล้วจะรู้ว่า1สูบลูกโตมันขับแล้วมันสนุกมากโอเคมันไม่ได้บอกว่าจะแรงเหมือนพวกรถ 500cc 2สูบหรือว่าอะไรแต่มันเป็นฟีลลิ่งนึงที่แบบรถเล็กๆเบาๆช่วงล่างโอเคแต่กระโดดทอร์กจัดนะครับในสไตล์ของรถ300นะก็ส่วนตัวอันนี้พูดในความเห็นส่วนตัวแล้วกันแล้วเครื่องยนต์ผมว่ามีความใกล้เคียงกันมากนะครับการวางปั๊มน้ำเนี่ยเหมือนกันเลยเนี่ยมาดูในฝั่งนี้นะครับเสื้อสูบตั้งขึ้นมาข้างบนในตัวซอนเต้นะครับ
BMW มีการเอียงมาด้านหลังนิดนึงแต่ข้อสังเกตที่ถ้อยเสียนะครับถ้อยเสียของ BMW จะม้วนมาด้านหลังคือจริงๆโดยปกติเนี่ยในรถทั่วไปดูซอนเต้ในฝั่งนี้เลเยอร์ของรถทั่วไปเนี่ยท่อเขาจะลอดมาด้านหน้านะครับสังเกตไหมเสื้อสูบตั้งขึ้นมาแล้วอันนี้คือถ้อยเสียลอดไปใต้ท้องนะครับแล้วก็มาออกด้านหลังอย่างนี้นะครับอันนี้คือปกติซอนเต้นี่คือเป็นดีไซน์รถปกติเนี่ยอันดูเนี่ย CB 650ก็เป็นฟิลนี้เหมือนกันเห็นไหมคอม้วนมาด้านหน้าไปด้านหลัง Z650 เนี่ยคอม้วนมาด้านหน้าแล้วก็ย้อยไปด้านหลังนะครับมีเจ้า G310R นี่แหละกับตระกูลพวก KTM นะครับที่วางแปลกดีถ้อยเสียมันก็จะสั้นกว่าเขาหน่อยนะครับด้วยความที่มันออกด้านหลังเลย ID ไปเข้าด้านหน้าแทนแล้วก็ถ้อยเสียออกด้านหลังอันนี้ข้อสังเกตที่ G310 ที่แปลกกว่าเขานะครับช่วงล่าง2รุ่นนี้ผมว่าสเปคเหมือนกันเลย Upside Down หน้าเหมือนกันเบรกจานเดี่ยวเหมือนกันแล้วก็โชคหลังวางองศาเดียวกันเลยนะครับฟีลลิ่งช่วงล่างผมว่าอยู่ที่คาแรคเตอร์ของโชคแล้วแต่ฟีลลิ่งถ้าเกิดโชคเซตค่ามาคล้ายกันผมว่าฟีลลิ่งไม่น่าต่างกันเท่าไหร่แต่อย่างที่บอกอันนี้ขออนุญาตพูดรวมๆด้วยความที่ตอนนี้ผมยังมีรถเดโมของ G310 ไปลองตัว 310 R1 ไปลองวิ่งนะครับแต่ G310 ผมลองวิ่งแล้วผมเป็นฟีลที่ผมว่าฟีลลิ่งโอเคเลยเมื่อเทียบในคลาส300ด้วยกันนะครับมาดูเครื่องยนต์กันต่ออีกนิดนึงแล้วกันหม้อน้ำวางอยู่ด้านหน้านะครับในตัว BMW G310 ก็จะเป็นแผงหม้อน้ำใหญ่ๆเลยปั๊มน้ำนี่ก็วางอยู่บริเวณนี้นะครับปั๊มน้ำหล่อเย็นเลเยอร์ในตัวซอนเตสเหมือนกันเลยปั๊มน้ำวางตำแหน่งนี้ตำแหน่งเดียวกับ BM เลยนะครับแต่ตัวหม้อน้ำเนี่ยเขาจะแยกฝั่งเป็นซ้ายขวานะครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนทำไมเขาไม่เอาอันมารวมด้วยอ๋อผมรู้ละเพิ่งสังเกตเว้ย ขออนุญาตคำนี้นะครับเพิ่งสังเกตผมรู้สาเหตุละคลิปก่อนไม่ได้พูดนะครับแอบมาส่องเข้ามาใกล้ๆเหมือนจะมีการเอาน้ำมันเครื่องเข้าไปเลี้ยงเข้าไปในเฟรมนะครับเห็นน็อตตัวนี้ไหมเดี๋ยวมันโฟกัสเลยว่าแม่เจ้าไม่โฟกัสโฟกัสแล้วสังเกตเห็นไหมครับน็อตตัวเนี้ยเป็นน็อตของตัวน้ำมันเครื่องเฟรมนี่มีที่ถ่ายตำแหน่งนี้ด้วยมันจะคล้ายๆกับ Yamaha SR ที่เอาน้ำมันเครื่องเข้าไปเก็บในเฟรมนะครับตัวนี้มันก็ช่วยเรื่องของตัวการเป็นถังน้ำมันเครื่องแล้วก็เป็นส่วนของตัวระบายคลายความร้อนให้ด้วยมันจะไม่เหมือนตัวรถทั่วไปนะครับที่น้ำมันเครื่องจะตีกันอยู่ในเครื่องเดียวไม่มีออกมาข้างนอกเต็มที่คือออกมากับออยล์นะครับอันนี้คือเป็นระบบไดซับที่ปกติถ้าเกิดอย่างพวกฮาร์เลย์เขาจะมีกระปุกซ่อนไว้ใต้ข้างหลังนี่ใช่ไหมครับแต่เนี้ยไม่มีก้นแข้งนะครับสังเกตในตำแหน่งที่ควรจะเป็นก้นแข้งเป็นแคทาลิสติกของตัวถ้อยเสียนะครับอ๋อมันก็เลยเป็นระบบไดซับเลยเจ๋งว่ะดูฝั่งนี้จริงด้วยสังเกตว่าก้นแข้งมันจะเป็นคือก้นแข้งมันมีแต่มันจะเป็นก้นแข้งอันเล็กๆนะครับพอน้ำเครื่องเนี่ยก็คือจะเป็นระบบไดซับที่วนเข้าไปด้านหน้าในเฟรมนะครับจากที่เห็นด้วยตาแล้วกันถ้ามาดูในตัว G310 สังเกตจะเห็นก้นเครื่องที่มันตกมีก้นแข้งลงมานะครับด้วยความที่มันไม่มีระบบไดซับถามว่าข้อดีของระบบไดซับนี่คืออะไรอย่างที่บอกคือน้ำมันเครื่องเข้ามาเก็บในเฟรมอาจจะไม่ได้มีแผงเฟรมเขาเรียกว่าไม่ได้มีแผงออยล์เพื่อคลายความร้อนมันจะช่วยระบายคลายความร้อนให้กับตัวหม้อน้ำไม่ใช่น้ำมันไม่ใช่หม้อน้ำพูดลิ้นเหมือนกันระบายความร้อนให้กับน้ำมันเครื่องเพราะว่าน้ำมันเครื่องเข้ามาเก็บในเฟรมแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์ของระบบไดซับคืออะไรไหมครับเครื่องยนต์ไม่มีก้นแข็งทำให้ตัวรถเนี่ยเขาสามารถกดเครื่องยนต์ลงมาต่ำได้อีกตัวเครื่องยนต์เนี่ยกดต่ำลงมาพอมันต่ำลงมามันจะทำให้จุดศูนย์ถ่วงมันต่ำลงมาการเข้าโค้งการเทโค้งก็จะเป็นฟีลลิ่งที่ดีขึ้นนะครับโดยหลักการนะครับอย่างที่บอกอันนี้ย้ำบนพื้นฐานที่ผมยังไม่ได้ขี่รุ่นนี้นะแต่โดยปกติพวกรถไม่มีก้นแข็งพวกฮาร์เลย์หรือรถหลายๆรุ่นที่เป็นเครื่องกดต่ำลงมาจุดศูนย์ถ่วงมันจะอยู่ต่ำลงมาเหมือนพวกเวลาถ้าเป็นขับรถยนต์พวกเครื่องยนต์บ็อกเซอร์ที่อยู่ใน Porsche อยู่ใน Subaru มันก็จะเป็นอีกฟีลนึงที่จุดศูนย์ถ่วงมันต่ำโดยประมาณแล้วกันมาดูกันต่อก็ตัวนี้ก็พูดไปแล้วด้วยความที่ได้ซิงเกิลอาร์มนะครับในตัว G310 ไม่ 310 R1 รหัสมันใกล้เคียงกันเนี่ยพูดผิดตลอดเลยแต่นี้ BM ก็จะเป็นรถเป็นแม็กปกติทั่วไปนะครับมาดูกันที่หน้าปัดเรือนไม้หน่อยในตัว G310 ก็ไม่ได้เป็นจอสีอะไรนะครับก็ด้วยคลาสปกติผมว่าปกติของคลาสพวกนี้อยู่แล้วล่ะคลาส3-400ไม่ค่อยยังไม่เจอจอสีนะครับตัวนี้มันก็จะอยู่
ตรงนี้นะครับอันนี้มันเป็นมุมแสงของตัว ND filter นะครับเลยทำให้เหมือนเห็นเป็นเงาดำนะครับแต่จริงๆจอนี่คือใสปกตินะครับด้วยความที่ผมใส่ ND อยู่มันก็เลยเห็นเป็นเหมือนดำๆอยู่ตำแหน่งนี้นะเดี๋ยวแกะให้ดูเดี๋ยวหลายคนเดี๋ยวจะหาว่าไมค์มีปัญหาอีกกึบเห็นไหมใสปกตินะครับพอดีผมใส่ ND มันก็เลยเป็นมุมแสงที่มันหลอกเห็นนะกึบG310R นะก็จะเป็นกุญแจปกติอันนี้ก็คือเป็นเรื่องปกติละแต่ที่ผิดปกติคือคันนี้นะครับกุญแจเขาจะเป็นระบบ keyless go เดี๋ยวพอดีผมมี2อันนี้เก็บขึ้นมาก่อนจึ๊บเห็นนะตัวเนี้ยกุญแจจะเป็นอันเล็กๆแค่นี้นะครับเขาบอกว่าตัวเนี้ยในเมนก่อนนะครับคลิปก่อนมีคนบอกว่าให้เอาไปเขาเรียกว่าเหมือน wrist band หรือพวกสายนาฬิกาของ Xiaomi หรือของอะไรสักอย่างมาห้อยกุญแจเพื่อเป็นวิชแบนอยู่ที่ข้อแขนแล้วโดยที่เราไม่ต้องพกกุญแจนะก็เท่ดีก็คือกุญแจมันอยู่ติดมันเล็กด้วยความที่มันเล็กมากๆอ่ะเราพกไว้ข้างตัวอย่างเดียวนะครับแล้วเรามาถึงเราก็กดปุ่มนี้ได้เลยเฮ้ยกูมีหมาซิ่งวิ่งผ่านหน้าเรา พอเรากดเนี่ยล็อกคอมันจะเป็นล็อกคอระบบไฟฟ้านะครับทุกครั้งที่เราดับเครื่องคอจะล็อกทุกครั้งเนี่ยคำว่าล็อกทุกครั้งคืออะไรสมมุติเราดับเครื่องตรงนี้นะได้ยินเสียงล็อกคอไหมครับมันจะมีเสียงแต๊กล็อกคอตอนเนี้ยยังตรงได้อยู่ยังไม่ต้องยังเขียนได้นะครับแต่ถ้าเกิดเราหักแฮนด์มาซ้ายสุดมันจะเข้าล็อกทันทีทำให้เราโยกแฮนด์หรือว่าเขียนไปด้านหน้าไม่ได้นะครับเราก็ต้องกดปลดล็อกอันนี้นะครับพอเรากดปลดล็อกปุ๊บนี่มันก็จะตั้งแฮนด์มาตรงเลยนะไมค์ก็เท่หน่อยตรงนี้ว่าเป็นจอสีนะครับแล้วก็ทุกอย่างเป็นระบบไฟฟ้าหมดอย่างที่เคยเปิดในคลิปก่อนดูนะครับเนี่ยพวกเปิดฝาถังกดปุ่มนี้นะครับกดปุ่มนี้แล้วมันก็ดึงจะเด้งขึ้นมาอย่างนี้นะครับเท่ดีจริงๆเกลียดจริงๆรถที่ต้องกำคัสสตาร์ทนะครับ เดี๋ยวผมตั้งวางกล้องแป๊บนึงคือมันก็เป็นระบบเซฟตี้แหละแต่ก็ไม่เห็นใจคนทำคลิปเลยนะเพราะว่ามือหนึ่งผมต้องถือกล้องนะครับไม่งั้นต้องวางกล้องทุกครั้งเลย ความเท่ของตัวประกับแฮนด์มันก็จะเท่หน่อยตรงที่ว่ามันจะมีสวิตช์ไฟอย่างนี้นะครับสวิตช์ไฟประมาณนี้นะครับปิดได้ปิดตำแหน่งไหนวะนี่กึ๊บปิดไฟเปิดไฟมันจะปิดถึงไฟหน้าด้วยนะอันนี้เปิดไฟหน้าอยู่ปิดไฟหน้าเปิดไฟหน้านะครับโดยประมาณนี่อันนี้เดินเบาไว้ร้อนๆละเสียงเครื่องของ1สูบลูกโตนะครับโดยประมาณผมว่าไอ้นี่ท่อนุ่มกว่า ซอนเตสท่อเงียบและนุ่มกว่าเยอะเลย G310 มีความรู้สึกว่ามันลั่นกว่ามีความลั่นกว่านะครับผมว่าซอนเตสมีความรู้สึกว่ามันเงียบเป่าสากเลยแหละ เงียบจริงๆในยืนอยู่ตรงนี้ยังมีความรู้สึกว่าตัวท่อตัว G310 ดังกว่านะครับมาดูในส่วนของไฟหน้านะครับซอนเตสก็จัดเต็มนะครับ LED หน้าไฟเลี้ยว LED ไฟท้ายก็ LED นะครับไฟท้ายแบบมีความแบบโอ้โหเจ็บมากๆส่วน BMW ก็ LED เหมือนกันนะแต่ยังเป็น LED แบบเขาเรียกว่ายุคก้ำกึ่งนะครับไม่ได้แบบเป็นแผงเม็ดอะไรเยอะแยะแต่ไฟหน้าไม่ใช่นะครับไฟหน้ามีแค่ไฟท้ายอย่างเดียวที่เป็น LED นะครับก็จริงผมว่าสเปคถือว่าค่อนข้างจะใกล้เคียงกันนะแต่ก็โอเคมันก็อยู่ที่ตัวรถด้วยว่าแบรนด์หรืออะไรยังไงนะครับความที่ซอนเตสเป็นแบรนด์น้องใหม่แต่ผมว่า1ด้วยเนี่ยอันนี้ผมยังไม่ได้พูดตัวซอนเตสนี่คือรถจากประเทศจีนนะครับแต่ตัวรถเนี่ยที่ราคาอย่างนี้เพราะว่าเขาผลิตในประเทศไทยนะครับประกอบในประเทศไทยมีโรงงานอยู่ที่เมืองไทยทำให้ราคาก็คือเล้าใจมากกับราคาเนี่ยมาชมราคาก่อนอันนี้รถใหม่ป้ายแดงนะครับ 149,500 บาทมีกิฟต์วอเชอร์ให้อีก 10,000 ก็ตอนนี้ 139,000 เท่านั้นเองนะครับ 139,000 ได้รถใหม่ป้ายแดงแล้วก็มีวารันตีประกันศูนย์มีอะไรให้หมดนะครับตัวนี้ในส่วนของซอนเตสคือราคาเล้าใจแหละกับออปชันที่ใส่เขาว่าจัดเต็มมากกับ BMW ที่ตัวเนี้ย BMW ตัวรถก็คือเป็นรถเยอรมันนะครับค่าย BM แต่ตัว BMW ในตัวตระกูล G Series จะผลิตที่อินเดียนะครับแล้วก็นำเข้ามาขายที่ประเทศไทย
นะข้อมูลที่ผมเช็คมาล่าสุดนะครับแต่ยังรู้สึกยังไม่มีประกอบไทยมั้งยังไม่มีนะครับแต่ก็เอาว่าถ้าอย่างตัวเนี้ยราคาป้ายแดงตัวนี้ก็จะอยู่ประมาณ 200,000 นะ 200,000 กว่าบาทตัวนี้ก็จะถูกกว่าแต่พอมาเทียบกันอย่างนี้ก็เลยเหมือนจะงงๆคือจริงๆมันเทียบไม่ได้ระหว่างรถใหม่กับรถเก่าก็แล้วแต่อันนี้เป็นข้อมูลที่ให้ทุกคนชมแล้วกันซอนเตส 310 R1 เนี่ยตัวนี้ป้ายแดงก็อย่างที่บอก149,000ลดกิฟต์วอลเชอร์เหมือนเหลือ139,000นะครับส่วน G310 มือ2คันนี้ประมาณ 7-8,000 โลนะครับสภาพโดยรวมก็สวยเลยเป็นมือ2ละราคาหน้าร้านนะครับตัวนี้ก็จะอยู่ที่129,000นะครับอันนี้คือราคาหน้าร้านปี 2017 ก็ถือว่าราคาใกล้เคียงกันมาถ้าเทียบกันมันจริงๆมันเทียบไม่ได้แล้วมือใหม่กับมือ2นะแต่โอเคเป็นโจทย์ที่คนมองว่างบอยู่ประมาณเนี้ยแสนนิดๆนะครับเล่นรถใหม่ซอนเตสสเปคเต็มก็ถือว่าตัวนี้เลยส่วน BMW ก็รถใหม่ก็ราคาโดดลงไปแต่มือ2ก็ถือว่าใกล้เคียงกันโอเควันนี้ก็โดยประมาณแล้วกันพามาชมนะครับทั้ง2รุ่นอีกครั้งหนึ่งโอ้มีรถเข้ามาใหม่นะครับนี่ซาเด้ง6คันหนึ่งแล้วก็มี V-Storm เข้ามาอีกคนหนึ่งเดี๋ยวมาทำคลิปให้ชมอีกทีนะครับก็โดยประมาณแล้วกันกับ2รุ่นนี้นะครับเปรียบเทียบให้ชมอันนี้คือเป็นรถใหม่ป้ายแดงที่ผมยืมทางซอนเตสมาทำคลิปแล้วก็บอกว่าขายได้ขายไปเลยแต่เดี๋ยวผมว่าน่าจะมีมาลงเรื่อยๆแล้วแหละถ้าเกิดใครหาอยู่ติดต่อเซลล์ฝ่ายขายได้เลยนะครับส่วนเรื่องอะไรตัวนี้ก็ศูนย์บริการของซอนเตสเขาทยอยเปิดค่อนข้างจะเยอะแล้วล่ะทั่วประเทศก็เริ่มมีในส่วนของซอนเตสเนี่ยหรือว่าเป็น BMW ทั้ง2คันนี้ถ้าเกิดลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดแถวบ้านไม่มีศูนย์ไม่มีอะไรทางร้านดีเจริญยนต์เรามีบริการส่งอะไหล่ไปให้นะครับก็เดี๋ยวเราจัดซื้อจากกรุงเทพแล้วส่งไปให้นะครับก็คือเราจะดูแลให้ค่าอะไหล่ก็คิดตามจริงอาจจะมีค่าขนส่งอะไรเล็กน้อยลูกค้าไม่ต้องมาเอานะครับก็เป็นระบบอย่างนี้ถือว่าเป็นเซอร์วิสให้กับรถส่วนใหญ่คือผมจะเป็นอารมณ์นี้อยู่แล้วล่ะรถแปลกๆอะไรเมืองไทยเบิกไม่ได้ก็เบิกเมืองนอกนะครับแต่โอเคจากที่ซอนเตสผมเช็คแล้วโรงงานก็คืออยู่ฉะเชิงเทรานะครับอะไหล่เขามีสแปร์หมดแล้วก็ผมมีก็คือผมสามารถทีมงานผมเบิกได้ทุกชิ้นนะครับก็ขาดชิ้นไหนก็เดี๋ยวส่งไปให้แต่นี้ผมต้องบอกไว้ก่อนขออนุญาตเบิกให้เฉพาะรถที่ซื้อกับเรานะครับผมขอแค่เซอร์วิสลูกค้าในร้านก่อนแล้วกันเพราะว่าตอนนี้แค่รถในร้านเดี๋ยวมันจะไม่ทันนะครับถ้าเกิดเรารับข้างนอกด้วยก็อยากจะช่วยนะครับแต่โอเคด้วยความที่ช่างเรางานที่เราต้องส่งรถงานอะไรหลายอย่างเราขายรถกันทุกวันนะครับคือสังเกตว่าผมไม่ได้รับเซอร์วิสรถนอกเลยนะเพราะว่าไม่อยากให้มาเบียดตารางเซอร์วิสตารางเวลาหรือตัวค่าเขาเรียกว่าเวลาของช่างรวมถึงอะไหล่บางชิ้นที่มันหายากและถ้าเบิกใหม่มันแพงนะอะไหล่มือสองเนี่ยเราก็จะสแปร์ให้กับรถลูกค้าเรานะครับเลยทำให้เราไม่ได้ขายรถไม่ได้ขายอะไหล่หรือว่าขายพวกเซอร์วิสอะไรพวกนี้ให้กับรถนอกนะครับอันนี้ต้องขออภัยจริงๆเพราะมันไม่ทันจริงๆนะครับโอเควันนี้ทั้งเราโดยประมาณแล้วกันพามาชมกับเจ้าตัวซอนเตส 310 R1 vs G310 โอเควันนี้โดยประมาณนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ